เลยอามแต่งตัวเป็นดันในชั้นเรียนเฉยๆถ้าติ๊กพร้อมเข้ามาเลยคอยช่วยผมช่วยอามแค่มาเช็คชื่อชั้นเรียนแล้วก็ตอนรับนักเรียนก็รับดูมีคนจองแล้วนะเนี่ยบ้านนี้เขาเป็นเด็กสายตาสั้นเอาเสร็จแล้วนั่งกลับไปกับบ้านแบบว่านั่งที่ที่มันอยู่วงของใจแอนผมจะนั่งทุกที่ไม่มีสัญญาณอับเอาแบบชิดเอาแล้วชิดเราไม่ได้จ่ายค่ากาแฟชิดแต่ชิดต้องหาความพยายามนะกดมือเจ้าหน่อยโอ้พอปิดม่านแล้วมันบรรยากาศสงบลงทันทีเลยแบบกลัวหนูมันวิ่งความจานความทุกอย่างเลยวิ่งมาแล้วเขาชี้สอนบทขึ้นไปเพราะว่าอ๋อเขาใช้2สิ่งนี่มันเป็น อันนี้ของกด ไฮสปีดกับ3G S กับ ตอนนี้เขาจะไม่มีงบเป็นอยู่ของบริหารเขาจะไม่ได้ทำเนี่ยเขาทำตัวเราสัญญานะอย่า ทำเลย ให้อันนี้ไงก็ส่งวิธีทำตัวเราสัญญาไปให้คนหาเป็นใช้ไหนพี่บอกชี้จับง่ายมาก Okay. Okay. Good evening, everybody. สวัสดีตอนเย็นนักเรียนทุกคนนะคะ So welcome to class 5A. ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลาสชั้นเรียนที่ 5 ค่ะ Grace Life. ชีวิตแห่งพระคุณ So we'll take attendance first.
Take attendance first. ให้เรานั้นตั้งใจ Amy's here. เอาเหรอตายแล้ว เช็คชื่อ ใช่ไหม Take attendance. เอมี่อยู่ที่นี่แล้ว Nui, หนุ่ยก็อยู่กับเรา Gop, โกบ Pong, สิริพงษ์ Kapao, กระเป๋า Boom and Tick, บุ๋มแล้วก็ติ๊กอยู่ที่นี่ and who else studies? I don't know. จอน หมูจอน เล็กด้วยนะ แล้วก็จากแม่สอด แล้วก็ชิดกับบอม อือฮึ ชิดมาชิด present he's watching Okay. Welcome, Cheat. ก็ยินดีต้อนรับชิดนะคะ I don't think I ever met you yet, ก็ไม่แน่ใจว่าจำชิดได้หรือเปล่า but it's great to see you in the class. ก็ดีใจที่ได้เห็นชิดในชั้นเรียนครั้งนี้ Okay, so just open up in a word of prayer. ก็ให้เราเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานด้วยกันค่ะ Dear Lord, พระบิดาเจ้า just bless this time ขอให้พระองค์นั้นทรงอวยพรช่วงเวลานี้ and just pray that I can just speak your words and your truth, Lord. ที่ข้าพระองค์นั้นจะสามารถพูดถ้อยคำที่มาจากพระองค์ได้ Just pray for the students listening and the students that are here that are present. ก็อธิษฐานเผื่อนักเรียนที่จะสามารถจดจ่อในชั้นเรียนนี้ได้ แล้วก็อธิษฐานเผื่อนักเรียนที่ยังไม่ได้เดินทางยังมาไม่ถึง And I can just speak into their hearts. ที่สิ่งนี้จะพูดกับหัวใจของเขา In your name I pray. ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน Amen. Okay, who remembers from the last class? ใครจำชั้นเรียนที่แล้วได้บ้างคะ 11 changeables. 11 สิ่งการเปลี่ยนแปลง Who can name them? มีใครสามารถบอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง Just a quick review. ก็เป็นการรีวิวแบบรวดเร็ว Who can name the 12 or the 11 changes? ว่ามันมีอะไรบ้าง มีใครสามารถบอกได้ไหมคะ 11 การเปลี่ยนแปลง การบริหารจัดการของโบสถ์ผิดพลาด Church church and error Okay, what else? Keep going. แล้วก็ Location location Okay. Sin change Age Physical. What else? Religion. ศาสนา Errors in churches. คริสตจักร The world is changing. การเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ You'll face oppositions. Opposition. การต่อต้านการข่มเหง Changes in your personal life. การเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัวของคุณ The devil changes in the last days. แล้วก็มารซาตานก็เปลี่ยนไปในยุคสุดท้าย And the result, sometimes we don't see when we bear fruit. แล้วก็ That changes also. ผล Sometimes we see, sometimes we don't. และผลของพระวิญญาณที่บางครั้งเราก็มองเห็นบางครั้งเราก็ไม่มองไม่เห็น But even though all these changes happen, แต่แม้ว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไป it's important to know that your foundation shouldn't change. คุณควรจะตระหนักได้ว่ารากฐานของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง Even though things in our life change. แม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไป But if we're focusing on God, แต่ว่ารากฐานของเรานั้นยังอยู่ในพระเจ้า our foundation doesn't change. ดังนั้นแล้วรากฐานของเราจะไม่มีวันเปลี่ยนไป Okay. So it's just a quick review from last week. ก็เป็นการรีวิวสั้นๆจากชั้นเรียนที่แล้วค่ะ Okay, from Galatians 3. กาลาเทียบทที่ The Judaizers. คนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติ Who's heard of the Judaizers? พวกเขาเป็นใครคะ Anybody? Who's heard of them? ใครสามารถบอกได้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาเป็นใครกันแน่ Okay, yeah. So we have to look at the history of the Judaizers.
ก็ให้เรามาดูประวัติศาสตร์ของกลุ่มคนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติด้วยกัน So we have to go all the way back to the book of Genesis. เราก็จะย้อนไปตั้งแต่สมัยปฐมกาล And we see the life of Cain. เราเห็นชีวิตของคาอิน This is where it began. นั่นเป็นจุดเริ่มต้น You know, before in the garden, when Adam and Eve in the garden, ก็ในตอนนั้นเนี่ยอาดัมกับเอวาก็อยู่ในสวนเอเดน they had the covering พวกเขาก็ได้รับการปกคลุม from the skins of animals, coats and skins of animals. พวกเขาได้รับการปกคลุมร่างกายด้วยหนังที่มาจากสัตว์ So when you kill an animal, what do you have to do? เวลาที่เราฆ่าสัตว์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ If you're a hunter, เชือกคอ if you're a hunter, you kill the animal, เวลาที่เราฆ่าสัตว์ you have to skin it. เราก็เหมือนถลกหนังออก Then they usually keep the fur. แล้วก็จะเก็บขนสัตว์นั้นเอาไว้ So during this process, ก็ในขั้นตอนนั้น blood is shed. โลหิตนั้นก็หลั่งไหลออกมา It's impossible when you skin an animal, you take the meat and everything, blood is shed. เวลาที่เรานั้นแบบถลกหนังออกมาเลือดมันก็จะไหลออกเวลาที่เรากรีดเอาเนื้อออกมาเลือดมันก็จะไหลออก So this is like it symbolizes นี่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ the sacrifice that Jesus died for us, สัญลักษณ์ที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงตายเพื่อเรา that he died on the cross, shed his blood for us. พระองค์นั้นเสด็จไปตายที่กางเขนและพระองค์นั้นหลั่งโลหิตออกมาเพื่อเรา In John 1:29, ในยอห์นบทที่1ข้อที่ we can see what Jesus did on the cross for us. 29เราเห็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงทำไว้ให้กับเราบนกางเขน But during the time of Adam and Eve, ในช่วงเวลาของอาดัมกับเอวา they had 2 kids. เขามีลูกด้วยกัน2 คน We know the story, Cain and Abel. เราก็ทราบดีเรื่องราวของคาอินกับอาเบล We know what happened เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น between Cain and Abel. ระหว่างพี่น้อง2 คน We can see Cain tried to do everything. เราเห็นว่าคาอินนั้นก็พยายามที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่าง Work on the farm all day, ทำงานในไร่ทั้งวัน provide things, จัดเตรียมสิ่งต่าง try to do everything for God. ๆพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อพระเจ้า It was more or less of him showing what I can do. เขาก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่พระเจ้าจะได้เห็นถึงสิ่งที่เขานั้นได้ทำไว้ But if we look at Abel's life, แต่ว่าเวลาที่เรามองดูชีวิตของอาเบล Abel didn't complain. Abel didn't complain. อาเบลก็ไม่ได้แบบกล่าวโทษ He just followed the teachings of Adam. อาเบลเนี่ยก็ทำตามคำสอนของพ่อเขาก็คืออดัม So he listened to what he said, ฟังสิ่งที่พ่อสอน and he just followed what God wanted. แล้วก็ดำเนินตามเส้นทางที่พระเจ้านั้นทรงปรารถนาให้เขาเดิน But Cain was just all about, okay, you have to show. แต่ว่าคาอินนั้นตรงกันข้ามคือเขาพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยกำลังของตัวเขาเอง So Cain went into the wrong way. เขาก็เอาตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการที่นำไปสู่ทางที่ผิด Because God found favor with Abel. แล้วพระเจ้าก็ทรงพอพระทัยกับอาเบล Even though Cain thought he did all these things, he had to do all these things. Even though Cain thought he had to do all these things in order to have favor with God. แม้ว่าตัวคาอินเองนั้นจะพยายามทำสิ่งต่างๆให้พระเจ้านั้นพอพระทัย But God never found favor with him. แต่พระเจ้าก็ไม่ทรงพอพระทัยในสิ่งที่เขาทำเลยแม้แต่น้อย But God found favor with Abel. ตรงกันข้ามกับสิ่งที่อาเบลเป็นพระเจ้านั้นทรงพอพระทัยในสิ่งที่เขาทำ Think if you have a brother or sister, ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณมีพี่น้องของคุณ you do everything for your mom and dad,
คุณทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพ่อกับแม่ and your other brother, you do everything, but your brother does maybe half of what you do. คุณอาจจะทำแบบเยอะมากเลย แต่ว่าน้องชายพี่ชายหรือว่าน้องสาวพี่สาวของเราอาจจะทำแค่ครึ่งหนึ่งกับสิ่งที่เราทำ And your parents ask you why. แล้วเหมือนพ่อกับแม่อาจจะถามแล้วว่าทำไม You do all these things, ทำไมถึงทำสิ่งเหล่านี้ but for what? เพื่ออะไร And you tell your mom and dad, oh, because I want something, I need to do this, I have to do this, I have to do this. แล้วแบบคุณก็ตอบพ่อกับแม่ไปว่าอ๋อเพราะว่าผมต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ Because ก็เลยต้องทำ because I want something in return. เพราะว่าผมต้องการบางสิ่งกลับคืนมาผมเลยต้องทำ But then you, on the other hand, แต่ว่าในอีกทางหนึ่ง you, on the other hand, yourself. คุณในอีกวิธีทางหนึ่ง But you just do just out of the goodness of your heart. You just do it. You're not expecting anything in return. โอเคก็อีกใจหนึ่งเนี่ยคือก็ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นการตอบแทน And your mom and dad say to you, oh, good job. แล้วพ่อกับแม่ก็อาจจะพูดว่าเอ้ยดีมากเลย How do you think your brother would feel? ลองคิดดูว่าน้องชายน้องสาวของคุณจะคิดยังไง I just did all these things for you, mom and dad. ผมก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อพ่อกับแม่จะได้เห็น And my brother, he just do it just to be at the goodness of his heart. อ๋อก็ You just do it at the goodness of your heart. your brother ใช่ไหม Yeah, your brother just does it Okay, because he's okay. expecting something. แต่ว่าเหมือนในทางตรงกันข้ามก็คือน้องชายเนี่ยกับทำสิ่งต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันมาจากหัวใจที่ปรารถนาดีคือเขาไม่ได้หวังสิ่งใดเป็นการตอบแทน So your mom and dad say to you, good job, but say to your brother, oh, it wasn't necessary to do all these things. brother good job No, you good job, but they tell your brother it wasn't necessary to do all these good things, to do all these things. ไอ้เริ่มงงแล้วพี่ชาย Your brother keeps doing things because he wants something. โอเคก็น้องชายของคุณเนี่ยพยายามทำสิ่งต่างๆเพราะอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างเป็นการตอบแทน But you're doing something and you're not expecting โอ anything. เคไอสวิตกันแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างด้วยหัวใจของตัวคุณเองโดยที่ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นการตอบแทน In the end, your mom and dad say to you, good job. ก็ในตอนท้ายพ่อกับแม่อาจจะพูดกับคุณว่าเอ้ยขอบคุณมากเลยดีมากเลยในสิ่งที่อยู่ And ท they tell your brother, okay, it wasn't necessary to do all these things. ำแล้วก็อาจจะพูดกับน้องชายว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญใช่ไหมที่ทำสิ่งต่างๆด้วยกำลังของตัวเขาเอง You're looking favor from your mom and dad. เพราะว่ามันเป็นการแบบมองหาความพอใจความโปรดปรานจากพ่อแม่ It's the same as Cain is looking favor from God. มันก็เป็นวิถีทางเดียวกันกับที่คาอินนั้นก็แสวงหาความโปรดปรานจากพระเจ้า But he didn't get favor. Abel got favor from God. เขาก็ไม่ได้ความโปรดปรานจากพระเจ้าแม้ว่าเขาจะพยายามทำอย่างหนักในขณะที่ตัวอาเบลเองไม่ได้ทำอะไรแต่กลับได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า So the anger is just building up inside of Cain. ดังนั้นแล้วความโกรธเคืองเนี่ยมันก็แบบทวีคูณขึ้นในหัวใจของเขา He's just getting more upset. ก็ยิ่งแบบนานวันก็ยิ่งแบบโกรธมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น Oh, why doesn't God find favor in me? ทำไมพระเจ้าไม่เห็นความดีงามของสิ่งที่เราทำเลยนะ I work วันเราทำงานหนักมาก work all day, ทำงานทั้งวัน do this for mom and dad. ทำสิ่งนี้เพื่อพ่อกับแม่ I do everything, ทำสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด but you still don't find favor in me. แต่สุดท้ายกลับไม่ได้อะไรเลย พ่อกับแม่ก็ไม่ได้พอใจในสิ่งที่เราทำเลย So we can see how Satan comes in. เราเห็นว่ามารซาตานมันเข้ามาในความคิดของเรา Just gives that feeling of jealousy, มันทำให้เรารู้สึกอิจฉา anger. รู้สึกโกรธรู้สึกแค้น And we know the story of what happened. เราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้มันจบยังไงใช่ไหมคะ
So during this, yeah, but we see what happens to Cain and what he did to Abel. เราเห็นว่าคาอินเขาตอบสนองอย่างไรและสุดท้ายเขาทำอะไรกับน้องของเขา Because in the Old Testament, เพราะว่าในพระธรรมเดิมในพระธรรมเก่า many people thought they had to do good things. คนนั้นก็พยายามที่จะทำดี They had all the ceremonies, เขามีการจัดเลี้ยงเฉลิมฉลอง had all the sacrifice animals. มีการถวายเครื่องบูชาที่มาจากสัตว์ Think during the period of the Old Testament. ในช่วงเวลาของพันธสัญญาเดิม Think how many animals they sacrificed. ลองคิดดูว่ามีสัตว์มากมายแค่ไหนที่ถูกเอาไปเป็นเครื่องถวายบูชา A lot of animals. มันมากมายเสียจริง Yeah, a lot of animals were sacrificed. มีสัตว์เป็นจำนวนมากที่ถูกเอาไปเป็นเครื่องถวายบูชา A lot of blood was shed. มีเลือดมากมายที่ต้องหลั่งออก But if we look at the story of Jesus, แล้วเวลาที่เราย้อนมองดูเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงทำไว้ให้กับเรา Jesus died on the cross. พระเยซูคริสต์นั้นทรงตายบนกางเขน It's important to know. มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้ During the Old Testament, ในช่วงเวลาของพันธสัญญาเดิม the animal sacrificed สัตว์ถูกนำเอาไปเป็นเครื่องถวายบูชา had no power to take away sin. มันไม่มีฤทธิ์อำนาจมากพอที่จะลบล้างความผิดบาปให้กับเรา Just because you sacrificed an animal. Just because you sacrificed an animal. เพราะว่าคุณถวายเครื่องบูชาที่มาจากสัตว์ This did not take away your sin. มันไม่มีอำนาจที่จะทำให้ความผิดบาปของเรานั้นถูกลบล้างไป So what would be the purpose of sacrificing an animal then? แล้วจุดประสงค์ของการถวายเครื่องบูชาที่มาจากสัตว์คืออะไรล่ะ If we read in the Old Testament, ถ้าเราอ่านในพันธสัญญาเดิม it wasn't the blood of the animal that cleansed their sins. จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าเลือดของสัตว์ที่ชำระความผิดบาปให้กับมนุษย์ But it was the act of faith. แต่ว่าเป็นการกระทำที่ออกมาโดยความเชื่อต่างหาก It was the act of faith of them doing it that cleansed them. เป็นการกระทำที่ตอบสนองโดยความเชื่อที่ทำให้จิตสำนึกของมนุษย์นั้นได้ถูกชำระ In the Old Testament, ในพระธรรมเดิม people were justified by faith. คนนั้นก็ได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อ But as we see when Jesus comes, แล้วก็เมื่อเราเห็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงเสด็จมา faith goes to the cross. ความเชื่อนั้นก็กระโดดไปที่กางเขน Where justification was found. ที่นั่นเราจะเห็นการถูกทำให้ชอบธรรม And you could be cleansed from sin. แล้วเรานั้นก็ถูกชำระให้บริสุทธิ์อยู่ต่อหน้าพระองค์ Now instead of keeping our faith การที่จะรักษา from the ควา Old ม Testament, instead of keeping our faith, การที่ในพระธรรมเดิมการที่จะรักษาความเชื่อนั้น we find we see the cross. Faith now goes to the cross. Faith now goes to the cross ตอนนี้คือเราเห็นความเชื่อที่มาผ่านทางกางเขน because of what happened on the cross. เพราะว่าเราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น Whereas in the Old Testament, แล้วมีที่ไหนในพระพันธสัญญาเดิม we're cleansed because of our faith. ที่พูดถึงการถูกชำระโดยความเชื่อ But when Jesus died on the cross, เวลาที่พระเยซูคริสต์ตายบนกางเขน we're cleansed because of what Jesus did on the cross. เราถูกชำระเพราะว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเอาไว้ We become justified. เรานั้นถูกทำให้ชอบธรรม So another way you can say what justification is, แล้วก็ความชอบธรรมคืออะไร it's just as if you didn't sin. หมายความ It is just as if you didn't sin. มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีบาป If you การถูกทำให้ชอบธรรมหมายความว่าการที่เราเหมือนกับถูกทำให้โดยที่เหมือนกับเราไม่เคยทำบาปเลย โอเคมันเหมือนกับว่าคุณไม่เคยทำบาปเลยมาก่อน
if you look at today, ถ้าวันนี้ so many believers don't feel justified คริสเตียนมากมายรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ชอบธรรม because they haven't put their faith in the finished work. เพราะว่าเขาไม่ได้วางความเชื่อไว้ในการงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วของพระคริสต์ So they have this sense of doubt, เขาก็มีความสงสัย sense of not believing, อะไรนะ sense of not believing not believing แล้วก็มีความไม่เชื่ออยู่ในนั้นด้วย because they haven't put their faith of what Jesus did on the cross. เพราะว่าเขาไม่ได้วางความเชื่อไว้ในการงานที่พระคริสต์ทรงทำเอาไว้ But when we put our faith in the cross, of the work on the cross, แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเชื่อในสิ่งที่พระเจ้านั้นทรงทำไว้เพื่อเรา we are justified. เราก็ถูกทำให้เป็นผู้ที่ชอบธรรม So God thinks of you as justified as though you never sinned. แล้วพระองค์ก็มองดูสิ่งนั้นเหมือนกับว่าคุณไม่เคยทำบาปมาก่อนเลย When we put our faith in the finished work. เวลาที่เราวางความเชื่อไว้ในการงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระคริสต์ Many believers think, ผู้เชื่อมากมายคิดว่า oh, I'm not ready. ผมยังไม่พร้อม Not ready yet. ยังไม่พร้อมเลยอะ I need to do this first. อยากจะทำสิ่งนี้ก่อน I need to be perfect first. อยากจะสมบูรณ์ 100% ก่อน Oh, I need to get rid of this in my life first. อยากจะทำสิ่งนี้ให้เสร็จในชีวิตก่อน I need to be cleansed before you, God, before I can receive. ผมอยากจะเป็นคนที่แบบถูกชำระให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าไปหาพระองค์ So they end up doing. ฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาก็พยายามทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก And they think they're doing everything for God. แล้วก็คิดว่าทุกสิ่งที่พวกเขาทำนั้นก็เพื่อพระเจ้านั่นแหละ But God says, แต่ว่าพระเจ้ากลับบอกว่า God doesn't consider you dirty. พระองค์ไม่ได้มองคุณเป็นคนที่สกปรก When we put our faith in the finished work, เวลาที่เราวางความเชื่อไว้ในการงานที่เสร็จสมบูรณ์ it's the correct way to approach God. เป็นท่าทีที่ถูกต้องที่เรานั้นจะเข้าหาพระองค์ But when we keep thinking and doing, แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้า we're not looking at the cross. เราก็ไม่ได้มองดูที่กางเขน We're not looking at the finished work. ไม่ได้จดจ่อไปที่การงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระคริสต์ So how do we approach God in this way? เราจะเข้าหาพระเจ้าได้ด้วยวิธีทางนี้ได้อย่างไร To the unbeliever before they want to receive, ก่อนที่เขานั้นอยากที่จะเข้ามารับ they want to be the best, เขาอยากที่จะเป็นคนที่ดีที่สุด they want to be cleaned, อยากจะเป็นคนที่บริสุทธิ์ที่สุด but they want to be perfect. don't want They want to be perfect. แล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ But God says, come as you are already. แต่พระเจ้าบอกว่าให้เราเข้ามาในแบบที่เราเป็นนั่นแหละ So the Judaizers, ดังนั้นแล้วเนี่ยคนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติ they're thinking the same as Cain, เขาก็มีความคิดในแบบเดียวกันกับที่คาอินมี thinking they have to do to find favor with God. พยายามที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะได้เป็นที่พอพระทัยต่อหน้าพระเจ้า So they spend a whole lifetime trying to do. พวกเขาก็ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อทำสิ่งนี้เพื่อพระเจ้า When all God says is, just come as the way you are. แต่ว่าพระองค์กลับบอกว่ามันไม่สำคัญเลยให้เจ้าเข้ามาอย่างที่เจ้าเป็น Look at the finished work. มองดูไปที่กางเขน Look at what I done on the cross. ดูว่าเราทำสิ่งใดไว้เพื่อเจ้า There's no reason you need to do. มันไม่มีเหตุผลที่เจ้าจะต้องพยายามทำสิ่งต่าง Just come to me as the way you are. ๆเพียงแค่เข้ามาอย่างที่เจ้าเป็น Okay, so the Judaizers had three kinds of merits, or four kinds of merits that they believed in. คุณธรรมใช่ไหมก็คือห้าข้อของการเป็นสี่ข้อของการที่เป็นคนคุณสมบัติหรือว่าข้อคุณธรรมของการเป็นคนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติ First one is เหมือนเขา merit. เหมือนแบบข้อคุณธรรมของการที่คุณสมบัติคุณธรรมของการท
ทำของการเป็นพวกเข่งพวกยิวอะ First one is อะไรวะ เอาที่มันสวยกว่านี้เอาที่มันกว่านี้ คือการทำดีของพวกฟาริสีที่ต้องเป็นยิวอะต้องทำอะไรบ้าง สี่ค่ะโอเค first one is circumcision ก็คือการเข้าสุนัต in Acts 15:1. ในพระธรรมกิจการบทที่15ข้อที่ They thought they needed to do something to impress God. 1พวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย So they did the act of circumcision พวกเขาก็เลยเข้าสุนัต because they thought, yeah, they need to show something to God. มันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องสำแดงให้พระเจ้าได้เห็น The second merit, ข้อที่ the acceptance of God because you are from Israel. You're a person from 2 Israel. โอเคเราจะถูกพวกเขาจะได้เป็นที่ยอมรับก็ต่อเมื่อเป็นคนยิวแท้หรือเป็นคนอิสราเอลแท้เท่านั้น Because I'm a Jew already, so God's going to accept me. อะไรนะ Because I'm a Jew already, so God is going to เห accept มือน me. การที่เกิดมาเป็นคนยิวหรือว่าคนอิสราเอลก็เป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นพอพระทัยแล้วก็ยอมรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว So thinking you don't have to do anything because I come from the tribe of Israel, from Israel. ดังนั้นคนเหล่านี้ก็จะคิดว่าอ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละเพราะว่าการที่เขาเป็นยิวแท้เนี่ยก็ทำให้เขานั้นเป็นที่ยอมรับต่อหน้าพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว Third thing, สิ่งที่ yeah, I can't hear. 3การรักษาตำแหน่ง Ecclesiastical position in the religious system. การที่พวกเขานั้นดำรงตำแหน่งในศาสนาในระบบศาสนา I'm a scribe. ไม่รู้ว่า Scribe. scribe เป็นสคริปต์พวกเรียกว่าอะไร อุ๊ย พวกธรรมจารย์ธรรมจารย์ อ๋อเป็นพวกธรรมจารย์ฟาริสีห I'm รืออะไรพวกนี้ I'm a Pharisee. โอเคคือคนเหล่านี้เขาจะมีตำแหน่งในระบบศาสนาของเขาไม่ว่าจะเป็นฟาริสีธรรมจารย์These are part of the religious system. พวกเขาอยู่ในระบบศาสนา So you automatically think you're in. แล้วก็มันก็จะมีความคิดที่คิดว่าการที่พวกเขาดำรงตำแหน่งเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญอย่างเงี้ยพวกเขานั้นได้รับการยอมรับจากพระเจ้าแล้ว If I have this title, ถ้าเกิดพวกเขานั้นมีคำนำหน้าที่ขึ้นต้นด้วยว่าเป็นธรรมจารย์นะเป็นฟาริสีนะ I'm good to go. พวกเขาก็กลายเป็นคนดีเป็นคนที่ชอบธรรมอยู่ต่อหน้าพระเจ้า I'm good to go means I'm automatically in. เหมือนกับว่าเป็นอัตโนมัติเลยอะถ้าเกิดสมมุติว่ามีตำแหน่งเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นที่ยอมรับเป็นส่วนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว Yeah, there's nothing I need to do because I'm already one of these. I have one of these titles. ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม ถ้ามีตำแหน่งนี้ก็คือโอเคแล้ว But a title means nothing to God. แต่ว่าตำแหน่งเหล่านี้มันไม่ได้สำคัญอะไรต่อหน้าพระเจ้าเลย We are all servants to God. เรานั้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ We serve the body of Christ เรารับใช้พี่น้องของเรา in some type of capacity. We all serve God in some way. ด้วยของประทานที่เรานั้นมี And the last merit, แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อ 4 ค่ะ you have to observe the law. ต้องรักษากฎบัญญัติ You have to observe the law, all that it requires of it. ต้องรักษากฎบัญญัติให้ได้ครบทุกข้อ If the law says this, you have to do it. ถ้าเกิดว่าบทบัญญัติพูดไว้ว่าแบบนี้ If the law doesn't say this, don't do it. ถ้าเกิดธรรมบัญญัติไม่ได้พูดไว้ก็ห้ามท So people are constantly doing. ำดังนั้นคนก็พยายามที่จะรักษาบทบัญญัตินี้เอาไว้ Think if you're in a rowboat. robot Rowboat. อ๋อก็ลองคิดถึงภาพของเรือพายเวลาที่เราออกไปพายเรือค่ะ And you only have one oar. You only have one oar. One oar คืออะไรไม้พายเหรอ เราก็จะมีไม้พาย You instead of 2 oars, you only have 1 oar. ไม่เข้าใจ You're in the boat, but you only have 1 oar. โอเคเขาจะเปรียบเทียบโอเคค่ะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีไม้พายจริงๆแล้วมันต้องมีไม้พาย2 อันใช่ไหมคะแต่ว่าพอมีอันเดียวเนี่ย If you have 1 oar only, ถ้าเกิดมันมีไม้พายแค่อันเดียว can you go straight? คุ
คุณจะสามารถแบบพายเรือไปข้างหน้าให้ตรงได้ You ไหม keep rowing and rowing. All you're going to do is going. มันก็คงแบบว่าคงหมุนวนเป็นวงกลมอยู่ All you're gonna do is just keep going around in a circle. แน่นอนว่า มันก็คงจะหมุนวนไม่ไปไหนสักที You row and row for what? 2 hours? 2 ชั่วโมงผ่านไปก็ไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้ You're in the same place. ก็เหมือนกันค่ะ You haven't moved anywhere. ไม่สามารถไปไหนได้เลย You just keep going around in circles and circles. ก็วนอยู่นั่นแหละ But Jesus says แต่ว่าพระเยซูคริสต์บอกว่า it's either grace or it's nothing. พระคุณหรือว่าไม่มีอะไรเลย Through grace, ผ่านทางพระคุณ we are justified. เรานั้นก็ถูกทำให้ชอบธรรม There's nothing we need to do to find favor with God. ไม่มีสิ่งใดที่เราต้องทำเพื่อที่จะแสวงหาความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้า The finished work on the cross การงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วของพระคริสต์บนกางเขน is what leads us to be justified with God. นำเราให้เข้าสู่การถูกทำให้ชอบธรรมกับพระเจ้า There's no reason to be in a rowboat with one oar. ไม่มีเหตุผลที่เราจะอยู่ในเรือที่วนไปวนที่วนเป็นวงกลมเป็นลูปอยู่ตรงนั้น Just gonna go in circles for the rest of your life. ที่จะวิ่งอยู่ในลูปชีวิตของเราทั้งชีวิต So in Galatians 3, ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ so we can see what happened to the Judaizers. 3เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติ They wanted to follow the law, พวกเขานั้นก็พยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า just the same as the boat, just keep going around in circles. เป็นภาพเดียวกันกับที่เราเห็นว่าเรือนั้นมันก็วนอยู่เรื่อยๆวนอยู่ตรงนั้นอะ Jesus was preaching to them, แล้วพระเยซูคริสต์ก็เทศนากับพวกเขา and they had the wrong behavior. ว่าพวกเขามีการกระทำที่ผิดเพี้ยนไป Think in your life when you do something wrong. ลองคิดถึงสิ่งนี้ดูว่าเวลาที่เราทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดในชีวิตเรา And nobody corrects you. เราไม่มีใครตักเตือนเราเลย Eventually, what's going to happen? มันจะเกิดอะไรขึ้น You might get in trouble. คุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก Might get in trouble with the police. อาจจะไปโผล่นู่นเลยที่สถานีตำรวจ Yeah, you might die. Nobody knows. อาจจะตายโดยที่ไม่มีใครรู้ก็เป็นได้ But if nobody corrects the behavior, แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งตักเตือนแก้ไขในสิ่งที่เราทำผิด we're just going to continue to go in circles. เรายังจะดำเนินต่อไปในลูปชีวิตเดิมๆอยู่หรือเปล่า So the Judaizers were getting the wrong message. คนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติเนี่ยเขาก็จดจ่อไปที่สิ่งที่มันผิด They were getting the message of the law. พวกเขานั้นเหมือนรักษาสิ่งที่มาจากบทบัญญัติเอาไว้ But we can see from Jesus gave the right doctrine. แต่ว่าพระเยซูคริสต์นั้นให้หลักธรรมที่ถูกต้อง Even though people have wrong behavior. แม้ว่าคนนั้นจะมีพฤติกรรมที่แบบผิด But the right doctrine แต่ว่าหลักธรรมที่ถูกต้อง can correct the wrong behavior. สามารถตักเตือนแก้ไขพฤติกรรมที่ผิดได้ The Judaizers stopped thinking of what they heard. พวกชาวยิวคนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติพวกเขาก็หยุดที่จะคิดถึงสิ่งเหล่านี้ They stopped believing what Abraham taught. พวกเขาหลงลืมสิ่งที่อับราฮัมสอนไว้ Because they just kept on listening to the law. เพราะว่าพวกเขานั้นก็จดจ่อไปที่บทบัญญัติ So they were deceiving themselves with false doctrine. พวกเขานั้นก็หลอกตัวเองด้วยบทบัญญัติ And now like I said, just going in circles. Keep on going in circles. เลยทำให้พวกเขานั้นตกอยู่ในวังวนของความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า In Romans 11, ในพระธรรมโรมบทที่ everything comes together by grace. 11ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
ก็เกิดขึ้นโดยพระคุณของพระเจ้า not the law. ไม่ใช่โดยธรรมบัญญัติ It's all grace. ทั้งหมดนั้นก็มาจากพระคุณ Grace teaches you not to do the things of the world. พระคุณของพระเจ้าสอนให้เราไม่ทำในสิ่งที่โลกนี้ทำ Grace transforms you. พระคุณของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา Grace conforms you. พระคุณของพระเจ้า Conform is like change. conform โอเคพระคุณของพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา It changes your life. เปลี่ยนชีวิตเรา Grace does this. พระคุณของพระเจ้าทำสิ่งนั้น The law will lead you the way. แต่ It ว่า will tell you what to do. แต่ว่าธรรมบัญญัตินั้นก็นำเราออกไปห่างจากพระเจ้า But it can't. The law will not take you in. ไม่สามารถที่จะนำเข้าใกล้ใช่ไหม The law will not give you grace. เพราะว่าธรรมบัญญัติไม่เคยให้พระคุณกับใคร Only what Jesus did on the cross can give us grace. มีแต่การงานที่พระเยซูคริสต์ทำบนกางเขนเท่านั้นทำให้เรานั้นได้เห็นพระคุณของพระองค์ We can listen to the law. เราสามารถที่จะฟังธรรมบัญญัติได้ The law can show us, ธรรมบัญญัติก็สามารถที่จะสำแดงให้เราเห็น but the law cannot take you in. แต่ว่าธรรมบัญญัติไม่สามารถที่จะเอาคุณเข้าไปมีส่วน It's only what Jesus did on the cross, the finished work, มีแต่พระคุณของพระเจ้าเท่านั้น that can take us in. ที่สามารถทำให้เรานั้นเข้าไปมีส่วนในพระสัญญาของพระเจ้า That we can receive grace, แล้วก็วิถีทางที่เรานั้นรับเอาพระคุณของพระเจ้า and that we can be justified. ก็ทำให้เรานั้นถูกทำให้ชอบธรรมโดยพระคุณของพระองค์ We can be justified with Christ. เราสามารถเป็นผู้ที่ชอบธรรมได้โดยพระคริสต์ So it's all about the cross. ทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวกับกางเขนอย่างเดียวเลย I remember Pastor always saying, Pastor Walsh always pointing to the cross on the front of on the front. เราเห็นว่าเมื่อก่อนนี้พาสเตอร์ก็จะพูดถึงกางเขนอยู่บ่อย He's always pointing when he's speaking a message. ๆ เวลาที่พาสเตอร์เทศนาก็จะชี้ไปที่กางเขนตลอด And it's so true. แล้วนั่นคือความจริง It's what Jesus did on the cross. เป็นสิ่งที่พระคริสต์นั้นได้ทรงทำไว้เพื่อเรา That's where we find grace. นั่นเป็นที่เดียวที่เรานั้นจะเห็นพระคุณของพระเจ้า We don't need to continue to run in circles. เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในวงเวียนที่แบบวนไปวนมา We can find comfort, and we can find grace, and we can be justified on the cross in the finished work. เราได้รับพระคุณของพระองค์ได้ถูกทำให้ได้รับการปลอบประโลมก็ผ่านทางกางเขนเท่านั้น Okay. โอเค How many? 10 minutes Okay, 10-minute break. เบรกนะคะ10 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ Okay. Class 5B, second part. เฮ้กลับมาชั้นเรียนที่5พาร์ท B Just นะ a คะ quick story. Funny story. Funny story Uh, ก็มีเรื่องเล่าสั้นๆ ตลก just thinking about the whole with the one oar in the rowboat. ๆก็ผมก็นึกถึงตัวอย่างที่เพิ่งให้ไปเกี่ยวกับเรือที่มีไม้พายอันเดียว Just going around in circles. แล้วก็มันก็พายเป็นวงกลมวนๆอยู่ตรงนั้น So นะ remember we took the trip with Jirat on Jiep, Nuna and I, ทำให้ผม and Jirat's brother. มันทำให้ผมคิดถึงทริปที่ไปพิษณุโลกที่มีจิรัตมีเจี๊ยบหนูนามีอัน Jirat's แล้วก็ brother. น้องชายของจิรัต So, อุ๊ยลืม so we did the whitewater rafting. พวกเราก็ไปล่องแก่งกัน It's just category 1. เป็น In whitewater rafting, you have different levels of โอเค how dangerous it is. โอเค ก็ไปล่องแก่งเนี่ยมันมีหลายเลเวลนะคะ ก็จะไล่ลำดับไปตาม
ความอันตรายของการล่องแก่งแต่ว่าพวกเราเนี่ยไปแค่เลเวล1ก็คือไม่ได้อันตรายมาก I think because category 1, I think okay, maybe the river level's pretty higher. Maybe the river level's higher, so it makes the water go faster. It was because it was during the rain season. ก็พวกเราไปในช่วงหน้าฝนแล้วก็เหมือนกับเลเวล1พวกอยู่ใช้เลเวล1ใช่ไหม Because อ๋อ the river level is higher, โอเค so the water goes faster. โอเคเข้าใจละก็คือระดับน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นเนื่องจากว่าเดินทางพวกเราเนี่ยเดินทางไปเที่ยวช่วงหน้าฝนทำให้เลเวลของการล่องแก่งเนี่ยมันยากขึ้น So I'm thinking if the water is really strong and the rapids are really rough, เพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวมากแล้วก็บางทีมันก็แบบไปชนกับโขดหินอะไรพวกเนี้ยด้วย you fall in the water. แล้วก็ตกลงไปในน้ำ Okay, you have a life jacket, แม้ว่าจะมีเสื้อชูชีพก็ตาม but there's rocks everywhere in the water. แต่ว่ามันมีหินเต็ม You ไป don't- หมดเลยใน you น้ำอะ don't see that when the water goes over, it goes over the rocks. แล้วคุณก็จะมองไม่เห็นหรอกว่ามันมีอะไรอยู่ใต้ So at first I was hesitant to go. แล้วก็ตอนนั้นอะผมก็ตัดสินใจที่จะ I ไป know. Okay, I can swim, but it's totally different situation. เพราะว่าผมก็คิดว่าเอ้ยผมเนี่ยว่ายน้ำได้ แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะมันแบบต่างมาก And the tour guide's like, okay, you'll be fine, no problem. แล้วก็คนที่เป็นไกด์นำเที่ยวก็บอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรคุณโอเค Because you're in a raft, you have to use upper body, lower body to keep yourself still, keep yourself in the boat. upper body Lower body, you have to keep yourself still ก็ so you don't fall in the water. ก็การนั่งอยู่ในเรือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าก็ต้องใช้แบบร่างกายส่วนล่างอ่ะให้มันยึดอยู่กับเรือแล้วคุณก็จะไม่ตกก็คือก็พยายามแบบยึดเรือไว้ให้แน่นๆอ่ะจะได้ไม่ตก Okay, but so anyway, we start going down the river. แต่ว่าจนรอดก็ตกลงไปในน้ำ Start going down the river. ก็เริ่มแบบว่าล่องแก่งลงไป And the water level is like so low. แต่น้ำมันน้อยมาก Even though rain season, but the water level is like really, really low. แม้ว่าจะเป็นหน้าฝนก็ตามแต่ว่าน้ำมันน้อยมาก So we just hit like, so the rocks are like, it's just a little wave. That's about it. ๆแล้ว But ก็ there was a couple spots that had bigger waves. แต่ว่ามันมีหินก็จริงแต่ว่าคลื่นที่มันแบบน้ำที่มันกระทบหินนะมันเป็นเวฟแค่เนี้ยเล็ก So I'm there holding on to both sides of the boat like this. ๆแล้วผมก็เกาะเรือไว้ทั้งสองฝั่งเลย An's like, no, you can't do that. She's like, okay, just take a hold of my arm. You can hold one side with the raft and just take a hold of my arm on the other side. ก็พี่อั๋นก็บอกว่าไม่นี่เบนจับอั๋นก็ได้แล้วก็จับข้างหนึ่งพี่ปิ๊กใช่ไหม So I'm really holding it tight so I don't fall in the water because my legs aren't strong enough to keep myself in the boat. So I gotta hold really tight on the boat, and I'm really holding tight on An's arm really tight. แมนแล้วด้วยความกลัวเพราะว่าเหมือนร่างกายส่วนล่างผมไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม So the first actual rock we actually hit, the first actual bigger wave. แปลก่อนแล้ว เหมือนร่างกายส่วนล่างผมไม่ค่อยแข็งแรงผมเลยต้องจับไว้แบบแน่นมากแล้วจับอันไว้แน่นมากๆแล้วแบบสงสารอันมากเพราะว่ามัน So the first I have a hold on An's arm, and I don't think she was expecting this, but I just ended up throwing her like face first into the seat in front of her แล้ว because I'm holding on so tight. So the way แล้วเหมือนกับว่าจับแน่นมากๆอ่ะเพราะว่าผมกลัวตกน้ำใช่ไหมแบบแน่นถึงขั้นที่เหมือนแบบหน้าอันไปฟาดกับเก้าอี้ข้างหน้า she's like, Jirat, switch with me. แล้วเธอก็ถามแล้วเธอก็ถามจิราว่ามาเปลี่ยนกับอันได้ไหม Because I'm holding on so really tight. เพราะว่าเบนจับแรงมากแล้วคือพี่อันไม่ไหวก็เลยแบบบอกพี่ปิ๊กมาเปลี่ยน But anyway, we ended up hitting a smaller wave, just a smaller rock, going over a smaller rock. แล้วก็เหมือนกับล่องเรือผ่านโขดหินเล็ก So accidentally, I'm holding on to Jirat, ๆแล้วผมก็แบบจับแขนจิราไว้แน่น and accidentally let go of Jirat. ๆเหมือนอุบัติเหตุก็เลยเกิดกับจิรัต Jirat falls in the water. จิรัตตกน้ The boat's going just a little bit further, not that much further, but Jirat starts screaming, "Chuedoy, chuedoy." ำ
He's, คือแบบว่าพี่บีก็ตกลงไปในน้ำ he's ใช่ there ไหม yelling, "Help me! Help me! Help พี่ me!" บีก็ตกลงไปในน้ำด้วยความตก Because ใจ he thought พี่ he's บี gonna อะ go. He thought he's gonna go down in the river. ด้วยความตกใจอ่ะเราก็ไม่คิดว่าแบบคือคิดว่าน้ำมันจะไหลแบบเชี่ยว And ไม่คิดว่ามันจะแบบว่า the ตื้นข current- นาด the นั้น current แต่ will เข้า take ใจ him ว่า down. มันจะไหลเชี่ยวมากอ่ะเขาก็เลยบอกช่วยด้วยร้อง And he's ขอ like, ความ "Help ช่วย me!" เหลือ Screaming, "Help me! Help me!" แล้วก็ร้องอย่างหนักเลย And tour guide's like, "Stand up." แล้วก็เหมือนไกด์นำเที่ยวเลยว่ายืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นได้ And the water's only like this deep. แต่ว่าน้ำมันแค่เนี้ย And Jairus just starts screaming, "Help me! Help me!" แต่ว่าพี่ปีบอกว่าช่วยด้วยเพราะว่าความวิตกอ่ะ And the water's only like maybe 7 centimeters high. แต่ว่าจริงๆน้ำมันสูงแค่ประมาณ70 เซน But anyway, yeah, you can ask Jip about that trip. ก็ถามเจี๊ยบได้เรื่องนี้ Gerard ended up losing his glasses. แล้วก็พี่บิ๊กก็เสียแว่นตาในทริปนั้นด้วย คือทำแว่นตาหายอ่ะ He's trying to look for his glasses after he finally stood up in the water. หลังจากที่ยืนขึ้นเขาก็เหมือนแบบคิดได้ว่าอุ๊ยแว่นตาหายก็เลยพยายามจะหาแต่ว่ามันหาไม่เจอ But normally the tour guide said during the rain season, it's usually category 3. เขาบอกว่าไกด์นำเที่ยวบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดในฤดูกาลฝนเนี่ยที่ฝนตกหนักๆเนี่ยตรงเนี้ยแม่น้ำตรงเนี้ยมันน่าจะอยู่ในระดับความยากน่าจะอยู่ในระดับที่3เลยอะ So category 3, you need to be almost professional to be able to handle the water. แต่ผมคิดว่าถ้ามันอยู่ในระดับที่3จริงๆนี่ต้องให้ระดับมืออาชีพเขาไปพายกันนะ But anyway, yeah, I เพราะ just ว่า reminded me with the boat. With Gerard. มันก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่อง Not นี้ nothing to do with this. It's just a funny story. มันอาจจะไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องอะไรแต่ก็เป็น So เรื่องตลกที่ผม just นึ ask กถึง Giap or Nuna or Gerard in line group sometime. ลองถามเจี๊ยบหนูนาหรือว่าจิราดูโอเค Okay. Class B. Class- 5B. คลาส 5B นะคะชั้นเรียนที่5ส่วนที่2พาร์ทที่2 Okay. Got the gospel. ข่าวประเสริฐ We know the story of the gospel. We know the message of the gospel. เรารู้เรื่องราวของข่าวประเสริฐแล้วก็ความเป็นมาของข่าวประเสริฐ A crucified Christ is the message of the gospel. การถูกตึงตายของพระคริสต์ก็เป็นข่าวประเสริฐ It's a declaration of what God has already done for us. เป็นสิ่งที่พระองค์นั้นทรงทำไว้ให้กับเรา It's not a demand. มันไม่ใช่คำสั่ง It's not something you have to do. มันไม่ใช่บางสิ่งที่คุณต้องท But Jesus offered himself to the cross. ำไม่ใช่บางสิ่งที่พระเจ้าต้องทำแต่ว่าพระองค์นั้นเหมือนสมัครใจที่จะทำสิ่งนี้เอง He offered himself willingly. พระองค์เลือกที่จะเอาตัวเองไปอยู่บนกางเขน It's the same message as salvation. เป็นข้อความเดียวกันกับความรอด The message of salvation, it's an offer. เรื่องราวของความรอด It's an offer to us เป็นสิ่งที่ถูกนำเสนอให้กับเราทุกคน on the basis of grace through faith. บนพื้นฐานของความเชื่อที่มาผ่านทางบนพื้นฐานของพระคุณที่มาผ่านทางความเชื่อ There's nothing you can do to add to it. มันไม่มีอะไรที่เราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ You can't add to the story of what the finished work is already. ไม่สามารถเพิ่มเรื่องราวเข้าไปในการงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว If you're adding to it, ถ้าเกิดคุณเพิ่มเติมเรื่องราวเหล่านั้นเข้าไป if you're adding to the finished work, ถ้าเกิดเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในการงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว it's a disgrace. มันก็จะไม่ใช่เรื่องราวของพระคุณอีกต่อไป Disgrace. disgrace ก็ไม่ใช่พระคุณฮะ Because you cannot add to the finished work. เพราะว่ามันไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเพิ่มเติมได้ In Galatians 3:21, ในพระธรรมกาลาเทียบทที่3ข้อที่ how do you receive the Spirit? 21เราจะรับพระวิญญาณได้อย่างไร By obeying the law only? ด้วยการที่เชื่อฟังธรรมบัญญัติอย่างนั้นหรือ As we see in the Judaizers, เราจะ as we saw in the Judaizers, they believe you have to follow the law, obey the law. เพราะว่าเราก็เห็นว่าชีวิตของคนยิวที่เขาเข่งในธรรมบัญญัตินั้น พวกเขาก็พยายามที่จะรักษาบทบัญญัติเอาไว้ The law says do this, do this, do this. ธรรมบัญญัติก็บอกว่าต้องทำนู่นทำนี่นะ But we can read in Romans 10:17. เราสามารถอ่านได้ในพระธรรมโรมบทที่10ข้อที่17
By hearing the faith, the word of God, ความเชื่อก็มาผ่านทางการได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า we can hear and see God has done it. Christ has done it all. ได้เห็นได้รับรู้ในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงทำไว้บนกางเขน Christ has done it all on the cross. พระองค์นั้นทรงทำสิ่งเหล่านี้ไว้บนกางเขน The moment we receive salvation ณเวลาที่เรานั้นตัดสินใจรับความรอด is the moment God resides in us. เป็นเวลาเป็นช่วงเวลาที่พระองค์นั้นนำเราให้กลับคืนดีกับพระองค์ God begins to transform us. พระองค์ก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ Can you see what's going on in the heart? คุณสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจได้ไหม We can't. เรามองไม่เห็น I can't see what's going on in Siripong's heart. I can't see what's going on in Cope's heart. ผมมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของสิริพงษ์หรือว่ากบ I can see the actions. I can see what they do. ผมสามารถมองเห็นท่าทีของพวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่พวกเขาทำ But what actually God is doing in their heart, I cannot see. แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำการงานในหัวใจของคนผมมองไม่เห็น God is transforming them. พระเจ้านั้นก็กำลังเปลี่ยนแปลงพวกเขา God is changing them. กำลังเปลี่ยนพวกเขาไป When we receive Christ, เวลาที่เรานั้นต้อนรับพระคริสต์ God begins to manifest in us. พระองค์ก็ปรารถนาที่จะสำแดงพระองค์กับเรา After receiving Him, หลังจากที่เรานั้นตัดสินใจต้อนรับพระองค์ our life doesn't change right away. ชีวิตเรามันไม่ได้เปลี่ยนไปแบบทันทีทันใด I remember when I became a born again new believer. ตอนที่ผมตัดสินใจมาเชื่อพระเจ้าใหม่ It was what, the year 2000. ๆ ก็ประมาณปี 2000 Yeah, I prayed to God in my room. ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าในห้องในบ้าน Prayed for salvation. ที่จะรับเอาความรอด Then I'm thinking, okay, the next day, แล้วก็วันต่อมา my life's the same. ชีวิตผมเหมือนเดิมเลย It didn't change. ไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่ And it was like that for a while. แล้วมันก็ My เป็น life แบบ didn't นั้น change. อยู่ช่วงหนึ่งเลยแหละ Your life, just because you receive, your life does not change right away. การที่เราเปิดใจต้อนรับพระเจ้ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทันทีทันใด Because you have two natures fighting in your life, and you cannot see. เพราะว่าเรามีสองธรรมชาติที่กำลังต่อสู้กันอยู่ภายในเรา You have the old nature, เรามีธรรมชาติบาปเก่า then you have the new spirit in you, แล้วเราก็มี You พระ have the วิญ new ญาณ nature. ใหม่ของพระองค์ and they're constantly fighting. แล้วทั้งสองก็สู้กัน Yeah, it took me at least over a year มันเกิดขึ้นกับผมเกือบปีเลยแหละ before I actually, started to transform myself. ก่อนที่ผมนั้นจะเริ่มที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย And I can't say everybody's experience is the same. I can't say everybody's experience is the same, ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนผมนะ but it took me over a year แต่สำ before ห I รับ actually started to change. แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยกว่าชีวิตผมจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็เกือบปีเลย Because the old nature was just so strong in me. เพราะว่าธรรมชาติบาปเก่าที่อยู่ในเราก็เข้มแข็งเหลือเกิน And God wanting to transform me. เวลาที่พระเจ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเรา Telling God, okay, I'll change. Huh? I'm telling God, okay, I'll change. ผมก็บอกพระเจ้าว่าโอเคผมจะเปลี่ยน But next day, go back to the same life. แต่ว่าวันต่อมาผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม Keep telling God, okay, tomorrow I'll change, I promise. แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าพรุ่งนี้นะพระเจ้าเดี๋ยวผมเปลี่ยน Go back again. แต่ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม Yeah, so it's a process, it's a work in progress. มันก็เป็นกระบวนการที่ Because พระเจ้าทำงาน because I thought, even though I grew up in a Christian home, แม้ว่าผมจะเติบโตขึ้นมาในครอบครัวของคริสเตียน so I'm living life by the law. แต่ผมก็ใช้ชีวิตที่แบบติดตามธรรมบัญญัติ And when I received Christ in my heart, ตอนที่ผมนั้นเปิดใจต้อนรับพระเจ้า I'm still living life by the law, ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนที่อยู่ในธรรมบัญญัติ thinking I have to do in order to find favor with God. คิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องทำเพื่อที่จะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า The law is so strong in me, เหมือนบทบัญญัติก็เข้มแข็งเหลือเกินในผม even
because I'm living life by the law. So it even makes sin even stronger in me. แล้วเวลาที่ผมใช้ชีวิตในธรรมบัญญัติมันก็ทำให้ธรรมบัญญัติในชีวิตผมก็เข้มแข็งขึ้นมากขึ้นแล้วมากขึ้นเรื่อย When the law is present in your life, ๆเวลาที่บทบัญญัติมันมีที่อยู่ในคุณมันมีพื้นที่อยู่ในคุณ it strengthens the sin มัน present in us. มันไปให้อำนาจธรรมชาติบาปมันทำให้ธรรมชาติบาปเก่าในชีวิตเราเข้มแข็งมากขึ้น Romans 7:21. ใน Romans โอ 7:21. เคในพระธรรมโรมบทที่7ข้อที่11 Paul says, เปาโลบอกว่า when I want to do good, เวลาที่เราอยากจะทำดี evil is right there with me. ความชั่วร้ายก็อยู่ตรงหน้า Your two natures are always fighting with each other. สองธรรมชาตินี้ก็ต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา And I'm thinking, God, when is my life going to change? บางทีผมก็คิดก็เหมือนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าเมื่อไหร่ชีวิตผมจะเปลี่ยนสักที When am I going to stop doing this, stop doing this? เมื่อไหร่ผมจะหยุดทำสิ่งเหล่านี้ I'm thinking, why do I keep doing it? ก็คิดถึงสิ่งที่ผมก็ทำอยู่เป็นประจ You know, why do we sin? ำทำไมเราถึงทำบาป Sometimes we haven't experienced something and we want to experience it. Hmm? Sometimes we haven't experienced something, so we want to experience that. ไม่เคย experience ใช่ไหม So ก็เลยอยาก why do we? จะ experience Yeah. มัน So บางครั้งเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านั้น ก็เลยอยากจะมีประสบการณ์กับมัน we do the sin. ก็เลยทำบาป We like it, เราก็ชอบมันซะ even though we never experienced it. But now we've experienced it, and now we like it. จากที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำบาปก็เลือกที่จะทำบาปแล้วมีประสบการณ์กับมัน แล้วก็ตกหลุมรักมัน But when we receive Christ, แต่วันหนึ่งที่ผมนั้นตัดสินใจรับพระเจ้า God begins to restore us พระเจ้านั้นก็เข้ามาฟื้นฟู through grace. แล้วนำเราเข้าสู่พระคุณของพระองค์ He starts feeding us to the new nature, transforming us. พระองค์ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงเราโดยการให้พระคุณกับเรา If we keep receiving it, เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกที่จะรับเอาพระคุณของพระเจ้า God's giving you the good food. พระองค์ก็เหมือนกับการที่เรารับเอาอาหารดีๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ Changing your life, transforming you, และสิ่งนั้นแหละที่ทำให้ชีวิตของคุณค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป drawing you nearer to God. ทำให้คุณนั้นสามารถเข้าใกล้พระองค์ได้มากขึ้น If we keep receiving this from God, ถ้าเรานั้นเลือกที่จะรับสิ่งที่มาจากพระเจ้า the old nature loses its power. ธรรมชาติบาปเก่าของเราก็สูญเสียอำนาจ Doesn't mean it's completely gone. ไม่ได้หมายความว่ามันหายไปเลยนะ The old nature is always going to be there. เพราะว่าธรรมชาติบาปของคุณก็ยังอยู่กับคุณนั่นแหละ To the day I die, the old nature is going to be there. มันจะอยู่ตรงนั้นจนกว่าเราจะตายไปจากร่างนี้ But when we keep receiving from God, แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจที่จะเข้ามารับพระคุณของพระองค์ the old nature doesn't affect us as much. ธรรมชาติบาปเก่ามันจะไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับผลกระทบ Because we're drawing closer to God. เพราะว่าเราถูกนำให้เข้าใกล้พระเจ้า So the old sin nature ดังนั้น doesn't have as much power. มันเลยไม่มีอำนาจพอที่จะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของเรา That's why we have to draw close to God. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเข้าใกล้พระเจ้า Because if we let our guard down, just for a second, if we let our guard down, เพราะว่าถ้าเกิดเรากาดตก เรากาดตก ถ้าเราลดกาดเราลง Satan just jumps right in. ถ้าเกิดเราลดการป้องกันของตัวเองลง แน่นอนว่าธรรมชาติมันก็จะเข้ามาความบาปมันก็จะเข้ามาในชีวิตเรา He knows how to entice us. He knows how to entice us. มันรู้วิธีที่จะจัดการกับเรา That's why it's important. We have to let God come in. ฉะนั้นเนี่ยให้เราอนุญาตให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา If we're not drawing closer to God, ถ้าเราไม่ถูกนำให้เข้าใกล้พระเจ้า we're just letting the law control our life. เราก็จะปล่อยให้บทบัญญัตินั้นควบคุมชีวิตเรา You're just going to be like that person in the boat, just going around in circles. เราก็จะเป็นเหมือนคนที่พายเรือข้างเดียวที่วนอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนสักที You're never going to go forward. ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ Even though you think, okay, I'm doing all these things.
แม้ว่าโอเคผมทำสิ่งต่างๆ ทั้งหมดครบหมดแล้ว but your life's going to stay the same. แต่ว่าชีวิตยังเหมือนเดิม It's not going to change. มันไม่เปลี่ยนไปเลย So in the message of the gospel, ก็ในตอนท้ายของของข่าวประเสริฐ the gospel promises what? อะไรคือสิ่งที่ข่าวประเสริฐได้สัญญาเอาไว้ We get the free gift. เราได้รับของขวัญแบบฟรี We get the free gift of eternal life. ๆเราได้รับชีวิตนิรันดร์มาฟรี The law has no promise. ๆธรรมบัญญัติไม่มีสัญญาไม่สามารถสัญญากับเราได้ There's no guarantee. ไม่มีการการันตีอะไรใดๆทั้งสิ้น There's no assurance. ไม่มีหลักประกัน But through the message of the gospel, แต่ผ่านทางข่าวประเสริฐ there's a promise. มันมีคำมั่นสัญญา If you look at the life of Abraham, ถ้าเกิดคุณมองดูชีวิตของอับราฮัม he simply believed in God เขานั้นก็เชื่อพระเจ้าแบบง่าย only on the basis of faith. ๆ บนพื้นฐานของความเชื่อ If you look at Abraham's life ถ้าเกิดเรามองดูชีวิตของอับราฮัม during that time ในช่วงเวลา when นั้น God spoke to him, พระเจ้าพูดกับเขา actually Abraham did nothing in his life that was significant. จริงๆ เขาก็ไม่ได้ทำสิ่งใดที่สำคัญในช่วงเวลานั้น But he listened to God. แต่ว่าเขานั้นก็ฟังเสียงพระเจ้า He practiced his faith in God and chose God and listened to God. เขานั้นก็เหมือนฝึกฝนที่จะใช้ความเชื่อแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้า Same as us. ก็เหมือนกันกับเรา We're descendants of Abraham เรา because we share in his faith. เราก็เป็นลูกหลานของอับราฮัมผ่านทางความเชื่อ We are justified by grace เราถูกทำให้ชอบธรรมโดยพระคุณของพระองค์ through faith. ผ่านทางพระคุณthrough faith โอเค ด้วยความเชื่อ โอเค When Abraham's wife got pregnant, at what age? Who remembers? ก็ตอนที่ภรรยาของอับราฮัมตั้งท้อง What age did she get pregnant? ชีเหมือนเขาอายุเท่าไหร่คะ ใช่ใช่ About what? 99, 100 years old. 900 year ฮะ 900เหรอ 99โอ้ตกใจ อ่ะ ประมาณ 99 ปีคือซาลายตอนนั้นน่ะตั้งท้องตอนอายุ 99 ปี Just think if you're Sarah. 99 years old. How am I going to have a baby at 99 years old? มันเป็นไปได้ยังไงที่แบบว่าจะมีลูกตอนอายุ 99 Abraham never questioned it. อับราฮัมไม่เคยมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย He trusted God. เขาวางใจพระเจ้า But Sarah questioned it. แต่ว่า 99 years old. How can I have a kid at 99 years old? แต่ว่า ซาร่าเนี่ยเขาสงสัยนะว่าเขาจะมีลูกได้ยังไงตอนที่อายุ 99 ปีเนี่ย Sarah was not thinking with God. เพราะว่าซาร่าก็ไม่ได้คิดกับพระเจ้า But Abraham trusted God. แต่ว่าอับราฮัมวางใจพระเจ้า If I'm Abraham, ถ้าผมเป็นอับราฮัมนะ my wife, 99 years old, ภรรยาผมอายุ just natural thing. Yeah, right. 99 years old. How's she going to have a baby? 99 ผมก็คงคิดแบบนั้นนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง I would question. For me, I would question God. อายุ 99 แล้วจะมีลูกเนี่ยนะ คือเป็นไปไม่ได้ตัวผมเนี่ยคือสงสัยแน่นอน But life back then, totally different than life is now. แต่ว่าชีวิตตอนนั้นของอับราฮัมก็ไม่ได้เป็นแบบเนี้ย But Abraham trusted God and put his faith in God. เพราะว่าเขาวางใจพระเจ้า And that's why we call him Father of Faith. แล้วก็นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขานั้นกลายเป็นบิดาแห่งความเชื่อ So in the gospel, we see Christ is crucified. ในข่าวประเสริฐเราเห็นพระคริสต์ถูกตรึงตาย Crucified on the cross. ถูกตรึงตายบนกางเขน The finished work is done on the cross. พระราชกิจอันสมบูรณ์ถูกทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นบนกางเขน Without faith, you cannot please God. โดยปราศจากความเชื่อ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระเจ้าทรงพึงพอใจได้ You can do all you want, คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ but it's never going to be enough. แต่มันจะไม่มีทางพอ God says, come as you are.
พระเจ้าบอกว่าเข้ามาเถอะเข้ามาอย่างที่เจ้าเป็น When we try to keep obeying the law and try to do things, เวลาที่เราพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติและทำสิ่งต่างๆด้วยกำลังของเราเอง or falling deeper in debt with God, เราก็จะอย่างลากลึกลงไปเรื่อยๆในพันธนาการของการเป็นหนี้ think you have a credit card. เหมือนการใช้เครดิตการ์ด Okay, this month I spend whatever 3,000 baht. ก็โอเครูดปื๊ด 3,000 บาท I tell myself, okay, at the end of the month I'm going to pay it off. ผมก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจ่าย Oh, something comes up. พอมีบางอย่างเกิดขึ้น Oh, I can only pay 1,000 baht. ผมก็สามารถจ่ายได้แค่1,000 เดียว Next month I use it again. แต่ว่าเดือนถัดไปผมก็ใช้มันอีก I don't think about it, just use it. ผมก็ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาก็แค่ใช้มันไป Spend another 3,000 baht. ก็รูดปื๊ดอีก 3,000 So now 6,000, I pay 1,000 off, 5,000, not including interest. So my debt even comes even bigger. ตอนนี้ผมใช้ไป 6,000 จ่ายคืนแค่1,000 เดียว And I tell ก็ myself, เหลือ 5,000 okay, I tell ยัง myself, ไม่รวม this time I'm going to ยังไม่ pay it รวม off. ดอกเบี้ยที่จะต้องชดใช้ แต่ก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหามาใช้ Something else comes up. พอมีบางอย่างเกิดขึ้นอีก I use the credit card again. ผมก็ใช้บัตรเครดิตอีกรอบ Spend another 3,000 baht. ก็รูดไปอีก So my- 3,000 So the debt just keeps on getting bigger and bigger and bigger. นั้นแล้วหนี้สินของผมก็พอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อย To eventually you just don't have enough money to even make the payments. ๆพอครบกำหนดชำระก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายคืน And you just get further into debt. มันก็ทำให้หนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อย It's the same when we keep trying to do everything to trying to find favor with God. ๆมันก็เหมือนกันกับเวลาที่เราพยายามจะทำสิ่งต่างๆด้วยกำลังของตัวเอง มันก็ทำให้เรานั้นตกอยู่ในการเป็นหนี้ We're growing further away from God. เราก็เหมือนกับถูกทำให้อยู่ห่างไกลไปจากพระเจ้าคือเหมือนกับการเอาตัวเองแบบไปอยู่ไกลจากพระเจ้าอะ Because our thinking is, I have to do this for God. I have to do this. I have to do this. I have to do this. เพราะว่าเหมือนในความคิดของเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำ We're not believing what Christ did on the cross. ไม่ได้มองดูสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับเราเลย We're not believing in the promises from God. ไม่ได้แบบตระหนักถึงพระสัญญาที่พระองค์นั้นทรงทำไว้ให้กับเรา We're not believing in our faith in God. เราไม่ได้มีความเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเรา Habakkuk 4:2. Habakkuk. คุกคืออะไร Habakkuk, Old Testament. อ๋อฮาบากุอ๋อ 4:2. แล้วทำฮาบากุค่ะอยู่ไหนวะ Habakkuk 4:2. โอเคพระธรรมฮาบากุบทที่4ข้อที่2ค่ะ Romans 1:7. พระธรรมโรมบทที่1ข้อที่7 Galatians 3:11. กาลาเทีย3:11 Hebrews 10:38. เดี๋ยวทวนให้อีกรอบนะคะ แล้วก็ฮิบรูฮิบรู10:38อีกรอบนึงนะคะฮาบากุบทที่4ข้อที่2พระธรรมโรมบทที่1ข้อที่7กาลาเทียบทที่3ข้อที่11ฮิบรู10:38ค่ะ These are the 4 verses in the Bible. It says, the just shall live by faith. ก็เป็น4ข้อนี้เป็นพระคัมภีร์ที่บอกว่าผู้ที่ชอบธรรมก็ดำรงชีวิตด้วยความเชื่อ So we believe in faith. We live our life by faith. เราใช้ชีวิตโดยความเชื่อ We're not living our life by the law. เราไม่ใช้ชีวิตโดยพึ่งพาธรรมบัญญัติ Our life's not about doing. เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระท We're just trusting God, ำเราแค่ไว้วางใจพระเจ้า putting our faith in God. วางความเชื่อไว้ในพระองค์ In Galatians 5:4, ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อที่as the Judaizers, they're growing further away from God. 4ก็ผู้ที่ชาวยิวที่คนยิวที่เคร่งในธรรมบัญญัติพวกเขาก็แบบถูกทำให้แบบออกห่างจากพระเจ้า Just thinking their life by the law. They're พวก thinking เขา their life by the law.
พวกเขาใช้ชีวิตในการที่อยู่ในธรรมบัญญัติ They're going down the road of the law. อยู่บนเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่ธรรมบัญญัติ They're thinking eventually, okay, I can get there. แล้วก็คิดว่าคงไปถึงในสักวันหนึ่ง Maybe one day, yeah, I will get there วัน if ห I นึ่ง keep living my life by the law. เหมือนกับวันหนึ่งคงไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดรักษาการเคร่งธรรมบัญญัติไว้เรื่อย The best thing the law can do ๆ สิ่งเดียวและสิ่งที่ดีที่สุดที่ธรรมบัญญัติสามารถทำได้ bring you to the brink of the promises. brick Brink เป็น brink brick เป็น ใช่ไห ค ม ล้ายๆกัน close but not there. อ๋อโอเคก็สิ่งที่ธรรมบัญญัติทำได้ดีที่สุดก็คือการการแบบว่าสำแดงให้เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่มีความคล้ายอ่ะมีความเหมือนกับเข้าใกล้พระสัญญาของพระเจ้าอ่ะ It can take you in. can ใช่ไหม It can't take you in. It cannot take you in. มันเหมือนกับว่ามันแสดงให้เราเห็นธรรมบัญญัติอ่ะมันแสดงให้เราเห็นว่าเนี่ยคือพระสัญญาของพระเจ้านะแต่ว่าไม่สามารถที่จะพาเราเข้าไปสู่พระสัญญาของพระเจ้าได้ It can show you, มันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยคือพระสัญญาของพระเจ้า but it cannot bring you in. แต่ไม่สามารถทำให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในพระสัญญาของพระเจ้าได้ Only Christ can bring you in. มีแต่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่สามารถทำได้ Grace takes you in. พระคุณของพระองค์ทำให้เราเข้าสู่พระสัญญาของพระองค์ Gives you the promises of God. นั่นทำให้ชีวิตของเรานั้นได้มีส่วนในพระสัญญาที่พระเจ้านั้นทรงมีไว้ให้กับเรา Brings you to faith. นำเราเข้าสู่ความเชื่อ The law can show, ธรรมบัญญัติ but it can't do. ธรรมบัญญัติก็เหมือนกับแสดงให้เห็น แต่ว่าไม่มีอำนาจพอที่จะทำให้เราเข้าไปมีส่วนในพระสัญญาของพระเจ้า Only the finished work can bring you in. มีแต่พระราชกิจที่สมบูรณ์ของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทำให้เรานั้นสามารถเข้าไปมีส่วนในพระสัญญาของพระองค์ Don't be like the person in the rowboat, just going around circles. อย่าเป็นเหมือนคนที่อยู่บนเรือที่ใช้ไม้พายแค่อันเดียวที่แบบพายเรือวนไปวนมาวนไปวนมาไม่ไปไหนสักที Believe in the finished work. แต่ว่าให้เราตัดสินใจที่จะเชื่อในการงานของพระเจ้า Put your faith in the finished work. วางความเชื่อไว้ในพระราชกิจของพระองค์ Instead of one oar, you will have two oars. Instead of one oar, you will have two oars. แทนที่จะใช้ไม้พายแค่อันเดียวแต่ว่าให้เราเลือกใช้ไม้พาย2 อัน And it will let you go forward. เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถพายเรือไปข้างหน้าได้ Okay. โอเค Thank you. ขอบคุณค่ะสำหรับนักเรียนที่ไม่ทันนะคะเมื่อกี้เห็นชิดส่งข้อความมาข้อความ P4 ข้อที่พูดถึงว่าผู้ชอบธรรมใช้ชีวิตโดยความเชื่อก็จะมีฮาบากุบทที่4ข้อที่2โรมบทที่1ข้อที่7กาลาเทียบทที่3ข้อที่11แล้วก็ฮีบรูบทที่10ข้อที่38นะคะถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวถามเพื่อนๆในคลาสได้เนาะโอเค Okay. 10-minute break, then we'll have a wrap. ก็เราจะเบรกกัน